3 สถานที่กลางทะเลทรายที่มีพีระมิดซ่อนอยู่บางแห่งคุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน 1. กีซ่า อียิปต์พีระมิดคูฟูอายุเกือบ 4,500 ปี ใหญ่ที่สุดในโลก สร้างจากหินนับล้านก้อน ท่ามกลางทะเลทรายซาฮารา 2. เมโรเอ ซูดาน มีพีระมิดเล็กๆกว่า 200 องค์ ที่สร้างโดยอาณาจักรคูชเมื่อ 2,500 ปีก่อน มากกว่าในอียิปต์เสียอีก 3. เตโอติฮัวกัง เม็กซิโก แม้จะอยู่ในอเมริกา แต่พีระมิดพระอาทิตย์ก็ยิ่งใหญ่ อายุราว 2,000 ปี และตั้งอยู่บนพื้นที่แห้งแล้งคล้ายทะเลทราย พีระมิดเหล่านี้ถูกสร้างได้อย่างไร ใครคือผู้อยู่เบื้องหลัง ปริศนาเหล่านี้ยังรอการค้นพบ